Balita mga lods, hype na sa social media itong labanan ng ating kababayan, current unified IBF and WBA Super Bantamweight Champion Marlon The Nightmare Tapales at ni The Monster, current unified WBO and WBC Super Bantamweight Champion Naoya The Monster Inoue. Mainit na sa social media, laman na sila sa social media. 5 araw na lang kasi, December 26 ng kanilang laban sa Ariake Arena, Tokyo, Japan. Malalang kahapon mga lods, naganap ang open workout ni Tapales na dinaluhan ng napakaraming media at kasama sa dumalo ang tatay ni Inoue na si Shingo Inoue at kasama niya ang manager ni Inoue na si Ohashi na may-ari ng Ohashi Gym kung saan ginanap nga ang open workout ni Tapales. Syempre magandang move para sa tatay ni Inoue ang pumunta sa open workout ni Tapales para magmanman kung ano ang butas na pwede nilang ikalamang pagdating sa laban. Kaya tinignan niya mga galawan ni Tapales. Pero ngayong araw na ito mga lods ay nagsalita na itong tatay ni Inoue sa media kung ano ang naobserbahan niya kay Tapales. At sinabi niya na wala daw siyang naramdaman na aura ni Tapales. Kaya tingin daw niya na walang problema ito sa kanyang anak. Walang ikakalamang daw si Tapales kay Inoue. Dagdag pa nitong tatay ni Inoue na hindi daw nakakatakot si Tapales katulad ni Fulton. Kumbaga pinapataas niya ang kumpiyansa nila ng kanyang anak. Kalmado si Tapales. Masaya si Tapales at kumpiyansa na makukuha niyang malaking upset. Kaya siguro ito ang gustong tanggalin ng tatay ni Inoue, itong kumpiyansa ni Tapales. Kasi lahat ng nakalaban ng kanyang anak ay walang kumpiyansa. Bago pa man ng laban, natatakot na ang kanyang mga kalaban na malamang dahilan para talunin nga niya ang mga kalaban niya. Naalam naman ito ni Marlon Tapales, sinabi na ni Tapales na hindi daw siya natatakot sa mga suntok ni Inoue. Samantala mga lods, ginanap na ang doping test kay Tapales kanina at makikita pa rin na kalmado at masaya si Tapales sa kanyang doping test. At dito naganap din ang VADA urine test kay Tapales. Samantala, kortes ng Viva Promotions ulit. Nasa Japan na rin ang buong pamilya ni Sean Gibbons. Panonoorin daw nila si Marlon Tapales na makagawa ng kasaysayan at maging kauna-unahang Pilipino na undisputed world champion sa kasaysayan ng boxing. Matagal na raw nilang kilala si Marlon. Matagal na panahon na nilang kilala at kasama daw nila ito sa saya at problema sa kanyang karera. Tunay daw silang naniniwala na panahon na ni Marlon Tapales na makagawa ng kasaysayan sa boxing sa December 26 sa Ariake Arena. Nakakatuwa din naman itong si Gibbons mga lods na todo suporta sa ating mga kababayan. Talagang mapapabilib ka rin sa kanya. Sinama pa niya ang kanyang buong pamilya. Si Marlon Tapales lang ang nag-iisa nating champion ngayon dito sa Pilipinas. Kaya kapag natalo siya kay Inoue, 0 champion tayo. Pero talagang kumpiyansa ang team ni Tapales katulad nitong manager niya na si Jason Manangkil. Ang layunin daw nila ay iuwi. Hindi lang yung 4 na belt kundi 5 belt. Kasama na daw ang Ring Magazine belt. Naniniwala itong si Manangkil na tatalunin ni Tapales si Inoue dahil gutom na gutom daw si Tapales. At dahil napakabilis nito at napakalakas, mataas pa ang ring IQ at may timing. Napaka-underrated daw ang ring IQ at timing Tapales. Sabi naman ni MP Promotions Head Sean Gibbons na ngayon nasa Tokyo nga na magagaya daw si Tapales kay Manny Pacquiao nung kinalaban niya sa Marco Antonio Barrera na walang naniniwala noon kay Manny Pacquiao. Pero binakbak niya ang Mexican legend at ginulat ang mundo nung 2003. Ganon din daw ang gagawin ni Tapales na wala din naniniwala sa kanya. Babaklasin din daw niya itong top 2 pound for pound. Wala pang talo na si Japanese superstar Naoya Inoue at gugulatin niya ang mundo. Samantala mga lods, itong suhestyon ni Floyd Mayweather na magparandom doping test si Naoya Inoue para ipalaban niya si Gervonta Tank Davis. Hindi naman palag si Inoue na kalabanin si Davis. Masyadong malaki daw para sa kanya si Davis. At nire-respeto din daw niya si Davis. Pero wala daw tsansa na maglaban sila, sabi ni Inoue. Dapat daw na si Tank Davis ay malagay sa pound per pound list. At dapat daw nasa mataas sa listahan itong si Davis. Kasi mahusay daw talaga ito, sabi ni Inoue. Sabi naman nitong nakalaban ni Tank Davis na si Rolly Romero, na ni-knockout ni Davis. Sabi niya na wala daw tsansa na manalo si Inoue kay Davis. Ina-knockout lang daw ito ni Davis. Samantala, ang ating kababayan, former long-time super flyweight champion Jerwin Pretty Boy Angkahas, naniniwala
na si Marlon Tapales ay may mataas na tsansa na talunin ang malaking paborito na si Japanese Monster dahil daw sa kanyang malawak na karanasan. Kalamangan daw ni Tapales ang kanyang karunungan at ang kanyang pagkakalmado at kakayahang harapin ang mga problemang mga sitwasyon. Sabi ng Kahas, naranasan na ni Marlon ang mabugbog at bumagsak at bumangon at bumawi at manalo pa sa bandang huli. Partikular daw sa mahirap na laban ni Tapales kontra sa napakalakas sumuntok. May nakakamatay na suntok na si Pungluwang Sorsing Yu na pinaglabanan nila ang WBO bantamweight na Corona ilang taon nang nakakalipas. Isa pa daw halimbawa sa laban ni Tapales na napakahirap itong huling laban niya kay Uzbek Murodjon Akhmadaliev na nooy wala pang talo at naghari nga sa super bantamweight division. Dagdag pa ni Jerwin ng Kahas na si Naoya hindi pa daw nararanasan ng mahirap na laban at bumagsak at bumangon sa pagkabagsak sa tamang paraan at tiyempo. Kaya yun daw ang bentahe ni Marlon. Dagdag pa daw ang katotohanan na tuloy-tuloy lang ang paghusay ni Marlon Tapales sa nakalipas na panahon. Sabi pa ni Jerwin ng Kahas na ang naka-sparring niyang si Tapales noon, pinapangako daw niya na ang Tapales na naka-sparring niya ngayon ay ibang-iba na sa Tapales kaysa dati. Eto mga lods, panoorin natin ang sinasabi ni Jerwin ng Kahas na laban ni Marlon Tapales kontra sa malakas na si Pungluwang. Panoorin natin ang round kung saan bumagsak si Tapales ng 2 beses at yung round na pinabagsak naman niya si Pungluwang at ang pinakahuling round na round 11. ติดสาดจริงๆครับคุณผู้ชมทาปาเลสนี่อันดับ1ชาวฟิลิปปินส์นะครับเป็นไฟบังคับนะครับโอ้โหลูกนี้ซ้ายกับขวาในมวยมันใส่กันแล้วสนุกแน่นอนครับคุณผู้ชม ครับมีข่าวจารพันธ์นะครับดรมนัส พรหมพุทธกรรมการและผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนมูลนิธิมิลเลอร์ออฟไบรท์นะครับขอเรียนเชิญร่วมเททองหล่อหลวงพ่อเงินองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนี่การพิธี อ้าวตอนนี้ครับลงไปแล้วทาบาเลนลงไปแล้วครับ โอ้โห เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยเรียบร้อยขาดแล้วขาดแล้ว ทานนะครับยกไหวไหม อ้าวยังไหว เอายังไหวอยู่ ก่อนชิงมือก่อน เอาละครับเป่าขึ้นเป้าแล้วเป้าใหญ่โอ้โหล็อกเลยครับวินาทีทองครับวินาทีทองยางเพชรโอ้โหเอาจะรอดไหมทาบาเลนไหวไหมครับทาบาเลน ผมไม่ลุกครับคุณสาชัยลุกไหมไม่ลุกลุกขึ้นมาครับลุกขึ้นมา ไม่ได้ต่อได้แล้วดีใจแล้ว ขออีกทีเดียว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 จุ๊บอยู่ไหวไหมลงไปลงสองนัดเที่ยวนี้โอ้ยยังเหนียวยังไม่ยอมเอาให้ลงยังหาเป้าให้เข้าจุดให้ได้โอ้โห ลุกขึ้นมานะครับเอาดูเน้นต้องเน้นนะครับต้องเน้นต้องเน้นต้องเน้นเนี่ยต้องเน้นต้องเน้น เอ้า อุ้ยปึ๊ก เอ้าฟื้นหรือเปล่า โอ้ฟื้นแล้วนี่ฟื้นแล้ว สองนัดเลยนะฮะ เวลามีนะครับอยู่ทุกวันหลวงแล้วนะครับลุยถ้าไม่ออกสู้จับได้เหรอครับหนีจับแพ้ได้เลย ย้ำไปอีกครับประตูเอ้าก้มต่ำเลยเอ้า เรียบร้อยไหมยังไม่โดน ยังสู้ครับยังสู้ มัดไหนมัดไหน แม่ยังยืนครับเอ้าต่อยแต่แชมป์ครับหลวงดูงอรับอย่างนี้งอเอ้ายังโต้ยังเฮ้ยเอาไปโต้ช่วงปลายจุดเลยนะแต่โอ้โหหมดยกโอ้โหโอ้โหนี่แหละครับกองเชียร์พึ่งหลวงนะครับยกมาจากราชบุรีเลยอุทัยธานีด้วยแหมยกที่ผ่านมาที่ได้ไป2 นัดก็พึ่งหลวงมาดูนะครับภาพช้าไล่ถล่มไล่อัดครับเน้นลำตัวดูครับโดนลำตัวครับทำเป็นเน้นลงเลยนะครับโดนหมัดที่เขาที่ลำตัวครับเต็มนี่เป็นนัดแรกนะครับดูไล่ถล่มอีกชุดนึงครับพึ่งหลวงเน้นย้ำที่ลำตัวครับทำเป็นเน้นลงไปกอง2 ครั้งแต่ยังโอ้โหไม่ยอมง่ายๆนะครับโอ้จริงๆนะต้องบอกว่าเป็นจอมตลกอีกตัวนึงก็ยังว่าได้เลยนะนี่เอามาลุ้นกันต่อครับเกมมันยังคงครับ ขอบคุณครับพี่พัฒน์นะครับบริษัทเกษตรวินเทอร์ไพรส์กาแฟวันแมนคอฟฟี่โรงงานผลิตอุปกรณ์มวย S1 กีฬาภาเซรามิกไพรทารานะครับ มาลุ้นบนเวทีนะครับ
2 นับไปแล้วนะครับยกที่ผ่านมาดูยกนี้จะแก้ได้หรือว่าจะโดนซ้ำหรือว่าจะจับแพ้ไปเลยดูแล้วก็ทาบาเลสนี่ลำตัวไม่ดีเท่าไหร่ลุ้นกันต่อนะครับเดี๋ยวนี้ต้องเข้าแล้วทาบาเลสวันนี้ต้องขอบคุณนะครับทั้ง41ตัวด้วย M150 แล้วก็ปู่ตาพระนินทองนะครับคุณหมูวันนี้มาเป็นผู้แทนด้วยช่วงอาพารากอนด้วยนะครับแรกแล้ว โอ้ยยกที่แล้วนี่ใช้แรงก็เยอะนะครับพึ่งหลวงยกนี้ต้องผ่อนบ้างเหมือนกันครับแหม่เลยครับไปรถซื้อมาแล้วนะครับเอาโอ้ยหุบซ้ายครับแล้วพึ่งหลวงยังไม่ถึงลำตัวอีกเล่นเห็นจุดอ่อนนะครับทำเล่นโดนไป2 นัดที่ลำตัวล้วน ก็ถือว่าในยกที่5นี่เร่งไปเยอะเหมือนกันนะครับทางด้านพึ่งหลวงเพราะฉะนั้นต้องมีการคุมเกมบ้างนะครับต้องดูด้วยสายตาต้องดูด้วยนะครับยังประมาทไม่ได้ ครับตรงนี้ก็มาเล่นถึงมือนะครับเชิงรับมียับซ้ายแล้วก็หาจังหวะออกขวานะครับปล่อยให้ทาบาเลสเดินเข้าหาบ้างเดินไป2 นัดนะครับไม่มีอะไรนะครับเสียจังหวะครับลูกนี้ครับเสียหลักครับขึ้นมาใหม่ ๆยกนี้ต้องผ่อนนิดนึงนะครับพึ่งหลวงว่ายกที่แล้วใช้แรงเยอะมากให้ทำไปเล่นที่คนทรหดเหลือเกินโอ้ยซ้ายยาวมาพึ่งหลวงแล้วโอ้โหหุบขวามาอีกแม่ปล่อยเขาต่อยไม่ได้ครับเอาเลยครับทำอะไรไปอีกแล้วอ้าวโอ้พึ่งหลวงเอาแล้วต้องบวกขวาได้ครับพึ่งหลวงโอ้โหว้าว อะไรก็เกิดได้นะครับ โดนนับบ้างแล้วครับโอ้โห อะไรก็เกิดได้นะครับ แม่ประมาทไม่ได้นะครับ เอาแล้วมีโอกาสแล้วเหมือนกันนะครับพลาดไม่ได้นะครับได้นำ2 นัดแต่มาโดนแล้วทาบาเลส โอ้โหเอ้าโอ้ย ขวาเราต้องเก็บขาให้ดีนะครับเก็บขาเอา แม่ต้องมีมาก่อนนะครับโอ้โห มี3 เหลี่ยมที่อ้าว แม่เอ้านี่นะครับรองแชมป์โลกอันดับ 1นะครับไม่ยอมง่ายๆแล้วนี่พึ่งหลวงโดนนับแล้ว โดนโดนครับ แม่เป็นเกมที่ตื่นเต้นเร้าใจจริงๆครับแล้วก็ต่างฝ่ายต่างโดนนับนะครับสมเป็นไฟต์บังคับของ WBO ครับดูภาพช้านะครับพึ่งหลวงครับพลาดโดนเข้าไปแม่จังหวะนี้ครับคาร์เบเลสลุยเข้ามาครับถล่มเป็นชุดโอ้โหพึ่งหลวงถอยมาแล้วคอยพยายามจะดักนะครับนี่คุณวิทยากรนะครับโอ้โหแล้วทีมงานนี่ต้องลุ้นกันสุดฤทธิ์แล้วครับเหนื่อย ผมว่าตื่นเต้นกันทั่วประเทศครับกับการดูมวยคู่นี้ครับคุณผู้ชมครับอะไรเกิดขึ้น เราเลยนะครับ เกิดอะไร ล ขึ้ ง น เล ครับ ยครับ โอ้ หลวง โดนอะไรเข้าไปครับแม่อ้าวโอ้โห นายก11 แม่ โอ้ยฟ้าผ่า โอ้โห เลยครับ โอ้โห นี่แหละครับแม่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ นี่ครับภาคบังคับ โดนเข้าไปครับ เดี๋ยวฟังสักครู่ครับ เดี๋ยวกลับมาชมภาพช้านะครับ มาดูนะครับแม่เราพลาดท่ายังไงครับพึ่งหลวง จังหวะนี้ครับลุยเข้ามาฮุกขวานะครับ แล้วลุยก็ไปตัดลำตัวอีกชุดหนึ่งนี่แหละครับโอ้โหเนี่ยโดนซ้ายเข้าไปนี่แหละครับโอ้โหชุดนี้ครับ ดูครับพึ่งหลวง จังหวะเดินเข้าไป นี่แหละครับซ้ายโอ้โหแชมป์หลุดคาบ้านเลยครับ นี่แหละครับ ดูครับทาบาเลสซ้ายก็อันตรายจริงๆนะครับซ้ายหมัดนี้ครับ กลับมาชมการถ่ายทอดสดศึก M110 วันทรงชัยพิชิตโลกนะครับแม่การชกนั้นเต็มไปด้วยความตื่นเต้นระทึกใจนะครับ มีถึง 3 นับด้วยกันนะครับผลัดกันโดนนับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วไม่ครบ 12 ยกนะครับ โดยในยกที่ 11 นั้นเวลา 37 วินาทีนะครับทาบาเลสเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกพึ่งหลวงสอสิงห์อยู่ครับทาบาเลสครับแชมป์คนใหม่ครับ The New โดน 2 นับนะครับทาบาเลสโดน 2 นับแต่ว่ากลับมาพลิกสถานการณ์เอาชนะได้กรรมการลามอนเพนญ่าครับชูมือให้กับทาบาเลสนะครับแล้วโอกาสนี้ครับคุณอัชรินทร์มีจันทร์นะครับประธานจัดการแข่งขันคุณสกิตเทพวรรณคุณจักรราชอำมงนะครับนายกอบตเกาะเรียนนะครับร่วมกันแสดงความยินดีนะครับแชมป์เปี้ยนโลกคนใหม่จากฟิลิปปินส์นะครับทาบาเลส37 วินาทีนะครับใช้เวลา และข่าวว่าพึ่งหลวงนั้นมีอาการบาดเจ็บตั้งแต่ยกที่ 9 นะครับรู้สึกจะกรามหักเลยนะครับแต่ว่าก็ทนสู้จนถึงยกที่ 11 นะครับ
ก่อนหน้านั้นได้ 2 นับแต่ว่าน็อกไม่ได้แล้วมาโดนนับสุดท้ายยกที่ 11 ก็เป็นฝ่ายแพ้ไปนะครับก็ยังมีโอกาสนะครับพึ่งหลวงจะกลับมาเป็นแชมป์สมัยที่ 3 นะครับสำหรับแชมป์3 วันหลักองค์กรโลก WBO นะครับก็นี่เป็นนักชกจากทีมงานเดียวกับแมนนี่ปาเกียวนะครับสำหรับทาบาเลสเราพักกันครู่เดียวนะครับเดี๋ยวกลับมาชมการถ่ายทอดสด